มีบางอย่างแปลกใหม่ที่จะเปลี่ยนวิธีที่เราบินอสุรกายตัวนี้อ้างว่ามันสามารถแก้ปัญหาท้องฟ้าอันแออัดของเราได้Airbus ได้ตัดสินใจที่จะสร้างเครื่องบินให้ใหญ่เหนือ Boeing พวกเขาสร้างเครื่องบินโดยสารลำใหญ่ที่สุดในโลกครับและพวกเขาก็ได้อ้างว่าจะสามารถเดินทางจากจุด A ไปยังจุด B ด้วยราคาถูกกว่าต่อไมล์โดยสารมากกว่าเครื่องบินอื่นบนท้องฟ้าขอต้อนรับสู่ Airbus A380เครื่องบินลำนี้พิเศษมากมันมหึมามันคือครั้งแรกของโลกเครื่องบินโดยสาร2ชั้นที่ยาวเต็มที่นี่คือชั้นเมนเด็กครับซึ่งบรรจุคนได้300คนแค่ชั้นนี้เพียงชั้นเดียวเท่านั้นมันกว้างกว่า Boeing 747ถึง14 นิ้วครับดังนั้นคุณจะมีพื้นที่มากขึ้นหรือพื้นที่ให้ทำอะไรเช่นนี้เอาละครับนี่คือท็อปเด็กครับของ Boeing 747มาสุดตรงไหนสักแห่งหนึ่งตรงนั้นแน่นอนเลยแต่บน Airbus มันทอดยาวเต็มตัวไปตลอดเครื่อง250คนมี2ช่องทางเดินและมีพื้นที่มากมายแบบนี้ครับและพวกเขายังมีแนวคิดอันยิ่งใหญ่ในการใช้พื้นที่เหล่านั้น Airbus นั้นใหญ่กว่า Boeing 747ถึงครึ่งทีเดียวครับในแง่ของพื้นที่แต่พวกเขาก็วางแผนที่จะเพิ่มผู้โดยสารแค่35%เท่านั้นซึ่งหมายถึงมีพื้นที่สำหรับอะไรแบบนี้มากขึ้นและยิมสระว่ายน้ำจักรุชี่แล้วก็ซาวน่ารวมทั้งเตียงทุกอย่างชั้นหนึ่งแน่นอนทีเดียวครับนี่เปรียบได้กับวานของเครื่องบินเลยทีเดียวในปี 2003 Airbus ได้เอาชนะคู่แข่ง Boeing ได้ครับและในฐานะผู้ผลิตเครื่องบินชั้นนำของโลกด้วย A380 ที่เพิ่มขึ้นมาAirbus สามารถมีชัยเหนือหนุ่มๆในซีแอตเทิลได้อย่างสบายซึ่งยากทีเดียวเพราะ Boeing คือรายแรกที่มีแนวคิดเรื่องการสร้างเครื่องบินขนาดใหญ่ตลอด40 ปีที่ผ่านมาจัมโบ้ได้นำส่งผู้โดยสารมากกว่าเครื่องบินอื่นๆและความสำเร็จของมันก็ช่วยให้ Boeing ยึดครองตลาดได้นานหลาย10 ปีตอนนี้พวกเขาตั้งหลักได้แล้วยักษ์ใหญ่จากซีแอตเทิลจะทำอย่างไรกับการต่อสู้ของ Airbus จะทำให้ใหญ่กว่าซูเปอร์จัมโบ้หรือเปล่าเขาต้องใช้เงินนับพันล้านเหรียญในการพัฒนาเครื่องบินครับจึงต้องทำให้ถูกตั้งแต่แรกซึ่งหมายถึงการสร้างเครื่องบินที่สายการบินต่างๆอยากจะซื้อเครื่องบินทุกๆเครื่องจะบินหลายพันครั้งภายในช่วงชีวิตและทุกประสิทธิภาพที่สามารถสร้างในขั้นออกแบบได้จะสร้างผลกระทบอย่างมหาศาลได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับซึ่งมันสำคัญอย่างมากBoeing คิดว่า Airbus คิดผิดสายการบินไม่ต้องการซูเปอร์จัมโบ้สิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆก็คือเครื่องบินที่เล็กลงครึ่งหนึ่งที่สามารถขึ้นและลงจากสนามบินเล็กๆและบินข้ามทวีปได้โดยใช้น้ำมันเชื้อเพลิงน้อยกว่าคู่แข่ง20%และด้วยราคาเชื้อเพลิงในปัจจุบันนั่นทำให้สายการบินประหยัดเงินได้มากขึ้นเพื่อจะผลักดันประสิทธิภาพ Boeing ตัดสินใจที่จะสร้างเครื่องบินที่มีชื่อว่า 7E7 Dreamliner แต่ Airbus กลับเดิมพันกับประสิทธิภาพที่แตกต่างออกไปพวกเขาสนใจซูเปอร์จัมโบ้ A380 ซึ่งจะทำให้พวกเขามีต้นทุนต่ำที่สุดต่อไมล์โดยสารโดยการนำผู้โดยสาร550คนจากฮับสำคัญแห่งหนึ่งไปอีกแห่งหนึ่งเช่นจากลอนดอนถึงลอสแองเจลิสเรากำลังพูดถึงส่วนแบ่งที่นั่งซึ่งใช้การได้ดีสำหรับจัมโบ้และอื่นๆแต่ที่นั่ง2ชั้นที่เต็มแน่นด้วยน้ำหนักส่วนเพิ่มทำให้พวกเขาต้องการปีกขนาดมหึมาที่กว้างถึง80 เมตรแต่ละปีกยาวเท่ากับสนามเทนนิส2สนามและการนำเจ้าเครื่องบินหนัก500ตันเหินฟ้านี้จะต้องอาศัยเครื่องยนต์ที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีการสร้างมาและนี่คือเทรน 9,000 ครับซึ่งจะสร้างกำลังให้ Airbus A380 เป็นอย่างดีทีเดียวครับมันเป็นเครื่องยนต์ใบพัดหน้าขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอันที่จริงแล้วมันใหญ่มากซะจนต้องใหญ่กว่าตัวถังขนาดของ757ที่ผมบินซะอีกครับมันทรงพลังมาก
จนสามารถสร้างกำลังให้ทั้งโรงงานโรลส์รอยซ์ที่มีคนงาน 10,000 คนได้ทีเดียวครับและต้องลองสตาร์ทดูสักหน่อยแล้วครับว่าพลังมันเป็นอย่างไรลองดูครับโอ้สิ่งที่ทำให้เครื่องยนต์นี้พิเศษและมีประสิทธิภาพมากก็คือมันมีสัดส่วนบายพาสที่สูงมาก9:1ทีเดียวครับนั่นหมายความว่าสำหรับทุกก้อนอากาศที่ไหลผ่านเข้าไปในกลางเครื่องยนต์และถูกดันออกไปข้างหลังเป็นแก๊สร้อน9ส่วนจะผ่านตรงจากด้านนอกออกไปอย่างด้านหลังเป็นแรงขับเคลื่อนและเกือบจะเหมือนใบพัดขนาดใหญ่ทีเดียวครับอันที่จริงแล้วมันจะกลืนอากาศขนาดมหาศาลต่อวินาทีได้นั่นเท่ากับประชากรเบลเยียมทั้งหมดสูดอากาศพร้อมๆกันเลยทีเดียวครับหากว่าเครื่องยนต์สำคัญต่อความประหยัดเชื้อเพลิงการประหยัดน้ำหนักก็เช่นกันและ Airbus ก็ได้บุกเบิกการใช้วัสดุน้ำหนักเบาเช่นคาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิตแต่ในการต่อสู้เพื่อลดต้นทุน Boeing ตัดสินใจจะทำให้มากกว่าเครื่อง 7E7 เครื่องยนต์ใหม่ที่แสนประหยัดของ Boeing จะเป็นเครื่องบินเจ็ตโดยสารลำแรกที่ประกอบขึ้นจากคอมโพสิต50%มันเป็นรายแรกที่มีปีกคอมโพสิตและตัวถังนอกเหนือจากเพิ่มการประหยัดน้ำมันคอมโพสิตยังช่วยให้ผู้เชี่ยวชาญออกแบบห้องผู้โดยสารแบบแปลกใหม่ได้แล้ว 7E7 ลำนี้มันแตกต่างอย่างไรบ้างครับมีอะไรสำหรับผมในฐานะผู้โดยสารที่ไม่เห็นนอกจากที่นั่งแบบนี้อีกอันที่จริงแล้วครับสภาพแวดล้อมของห้องโดยสารใน 7E7 จะดีกว่าเครื่องบินลำอื่นๆมากนะครับอากาศจะมีความชื้นที่มากกว่าครับอากาศจะเหมือนบินในที่ต่ำกว่านะครับหมายถึงผมหายใจได้ง่ายขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมครับใช่แล้วครับจะมีออกซิเจนมากขึ้นในแต่ละลมหายใจที่คุณได้สูดเข้าไปครับโอ้ครับในห้องโดยสารจะมีแรงกดอากาศมากขึ้นครับเราพบว่าการเปลี่ยนความสูงขั้นมากสุดของห้องโดยสารที่เรามีวันนี้คือ 8,000 ฟุตครับลงมาที่ใน 7E7 คือ 6,000 ฟุตด้วยกันครับเราพบจำนวนผู้โดยสารที่รายงานว่าปวดหัวลงถึง7เท่าเลยนะครับ7เท่าเลยเหรอครับใช่แล้วครับ7เท่าครับคุณทำประโยชน์ได้เนี่ยโอ้โหทำไมคุณถึงบินกับเครื่องบินปกติไม่ได้ตอนนี้ล่ะครับทำไมต้อง 7E7 เท่านั้นล่ะครับทำไมเป็นแบบนั้นครับเพราะเครื่องบินที่บินอยู่ตอนนี้ประกอบขึ้นจากอลูมิเนียมครับและทุกครั้งที่มันถูกปรับแรงกดอากาศอลูมิเนียมจะขยายขึ้นอีกนิดนึงและเมื่อพวกเขาปรับแรงกดอากาศลงมันก็จะหดลงอีกนิดครับและในแต่ละวงจรพวกนั้นตัวเครื่องมันจะเสื่อมสภาพลงช้าๆตัวเครื่องนี้ทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ครับแล้วมันจะไม่เสื่อมสภาพแบบนั้นเยี่ยมเลยมันจะเป็นวันที่ยอดเยี่ยมมากครับเมื่อเราเลือกจะสร้างเครื่องบินจากคาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิตครับการใช้คอมโพสิตจะช่วยให้นวัตกรรมต่างๆที่คุณทำกับตัวถังอลูมิเนียมไม่ได้มันช่วยให้ตัวถังมีความเป็นสี่เหลี่ยมมากขึ้นซึ่งหมายถึงที่เก็บกระเป๋าใหญ่ขึ้นใต้เก้าอี้และพื้นที่เหนือศีรษะมากขึ้นและหน้าต่างจะใหญ่กว่าเครื่องบินปกติ50% 7E7 เป็นเครื่องบินที่บุกเบิกเทคโนโลยีอื่นๆอีกด้วยอย่างเช่นไม่มีอะไรบังหน้าต่างมันจะมืดโดยอัตโนมัติราวกับแว่นกันแดดแบบ Photo Reactive Boeing ยังคิดค้นสิ่งนี้ด้วยนะครับมันคือฝักบัวที่ติดในเครื่องบินได้สำหรับผมแล้วมันดูคล้ายเครื่องซักผ้ามากทีเดียวครับและผมกำลังจะทำสิ่งเหมือนกับการปั่นผ้าด้วยโดยที่ผมจะกดปุ่มนี้นะครับเห็นไหมนี่ไงโอ้โหดูสิโอ้โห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 โอ้ผมถูกสั่งให้ถูสบู่ตัวเองครับมันให้คำสั่งผมเกี่ยวกับการล้างตัวด้วยโอ้ปัญหาก็คือมันใช้น้ำแค่ลิตรครึ่งเท่านั้นเองโอ้ผมค่อนข้างเปียกเลยครับตอนนี้โอ้หยุดแล้วมันบอกว่าออกไปละครับห้องอาบน้ำห้องแรกบนเครื่องบินครับโชคดีสำหรับ Boeing ที่ยอดขายของ 7E7 ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝักบัวนั้นหากแต่เป็นความประหยัดและประสิทธิภาพที่ตัดสินใจอนาคตของบริษัทในขั้นตอนการออกแบบนี้พวกเขาจะแน่ใจได้อย่างไรว่า 7E7 ที่จะสร้างนี้สุดท้ายแล้วจะสร้างประสิทธิภาพได้ไม่มีใครสร้างแม่แบบได้อีกต่อไปครับมันเป็นธุรกิจราคาแพงมากกว่า90%ของการพัฒนาพวกนี้ทำบนคอมพิวเตอร์ทุกวันนี้นะครับคอมพิวเตอร์จะสร้างสิ่งที่พวกเขาคิดว่าเครื่องบินทำและสามารถทำออกมาได้แต่เพื่อพิสูจน์สิ่งนี้เราต้องใช้หนึ่งในนี้ด้วยครับนี่ก็คืออุโมงค์ลมขอต้อนรับสู่สมาชิกล่าสุดของแฟนคลับของผมครับนี่คือลมที่แรงมากจริงๆนะครับที่คิเนติคิวในแฟนโบโรครับพวกเขาทำการทดสอบเครื่องบิน
แต่แม้ว่าที่นี่จะกว้างแต่ก็ยังไม่ใหญ่พอสำหรับเครื่องบินทั้งลำนะครับดังนั้นพวกเขาก็เลยใช้แบบจำลองย่อส่วนแทนบรูซได้รับอนุญาตให้เข้าไปในเขตห่วงห้ามในเชิงพาณิชย์แห่งหนึ่งบนโลกมันคือที่เก็บแบบจำลองในอุโมงค์ลมขนาดใหญ่ที่สุดของยุโรปโบอิ้งลงทุน50 ล้านเหรียญกับที่นี่และพวกเขาก็เข้มงวดมากเกี่ยวกับคนที่จะได้เห็นความลับของการออกแบบว้าวผมอยากเจอซูเปอร์โมเดลอยู่แล้วนะครับแล้ววันนี้ฝันเป็นจริงแล้วครับนี่คือซูเปอร์โมเดลที่พิเศษสุดๆในโลกเลยทีเดียวครับมันคือ Boeing 7E7 ที่อุโมงค์ลมที่ Kennedy Q เขาใช้เงินหลายล้านเหรียญในการสร้างและเหตุผลที่มันอยู่ที่นี่นั่นก็คือเพื่อถ่ายภาพ Aerodynamics ในเรื่องแรงยกและแรงลากนั่นเองรวมทั้งการตรวจสอบด้วยครับและลักษณะพวกนั้นจะเป็นสิ่งที่ทำให้เครื่องบินลำนี้ประหยัดมากในการบินที่จะเกิดขึ้นเพื่อให้ได้ภาพที่ชัดที่สุดของอากาศที่ไหลเหนือแบบจำลองพวกเขาได้ติดผู้เรืองแสงเล็กๆเอาไว้และถ่ายมันโดยใช้แสงอัลตราไวโอเลตคล้ายกับดิสโก้ในยุค 1980 วิศวกรของ Boeing จะปิดไฟมืดครับและพวกเขาไม่ยอมปริปากใดๆเกี่ยวกับความลับของการออกแบบเลยแต่มาดูจากการจัดเตรียมการทดสอบผมอยากจะบอกว่าพวกเขาดูที่หางมากเป็นพิเศษครับแต่ในทางกลับกันนั้นถ้าพวกเขายอมเล่าให้ผมฟังพวกเขาต้องฆ่าผมทิ้งแน่ๆสิ่งหนึ่งที่มองเห็นก็คือ Boeing 7E7 ไม่ว่าจะมีหางทรงไหนมันก็พร้อมที่จะรับผู้โดยสารในปี 2008 Airbus Super Jumbo A380 จะให้บริการในปี 2006 อีกไม่นานเราจะได้รู้ว่า Boeing จะมีชัยหรือว่าเจ้ายักษ์ใหญ่จะมีชัยกันแน่ผู้ที่กังขาบอกว่าเครื่องบินลำนี้ใหญ่เกินไปครับผู้โดยสารไม่อยากบินกับเพื่อนร่วมทางอีก549คนบนลำแน่ๆเลยคุณจะไม่สามารถที่จะหนีลงจากเครื่องได้ทันหากเกิดเหตุฉุกเฉินสนามบินก็ไม่อยากจะรับเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่แบบนี้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับซึ่งมันก็สำคัญมากด้วยเหมือนกันฉะนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นอย่างไรครับแต่ Airbus มีคำตอบให้ปัญหาเหล่านี้ Airbus บอกว่าปล่อยให้สายการบินตัดสินใจและสายการบินก็ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วครับพวกเขาโหวตด้วยสมุดเช็คและสั่งมากกว่า130ตัวอย่างไปแล้วซึ่งแต่ละลำมูลค่า285 ล้านเหรียญก็คำนวณกันเอาเองก็แล้วกันนะครับอันที่จริง Airbus A380 กำลังอยู่ในระหว่างการผลิตครับ Boeing 7E7 กำลังตามมาติดๆแต่ NASA ก็เช่นเคยครับกลับไปมองที่อนาคตคุณคิดยังไงกับการรัดเข็มขัดตัวเองติดกับเจ้านี่ครับสำหรับครั้งต่อไปในการเดินทางไปพักผ่อนที่ NASA พวกเขากำลังสำรวจว่าเทคโนโลยีกระสวยอวกาศจะเปลี่ยนการเดินทางโดยสารธรรมดาให้กลายเป็นประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดาได้อย่างไรเพราะมันเดินทางไกลไปกว่าชั้นบรรยากาศความเร็วอันเหลือเชื่อของกระสวยอวกาศสามารถทำให้การเดินทางข้ามโลกใช้เวลาไม่นานนักถ้าเช่นนั้นการควบคุมจราจรทางอากาศก็เป็นคนละเรื่องกับเครื่องบินที่หน้าตาแตกต่างไปโดยสิ้นเชิงแต่หากแนวคิดนี้จะเป็นเรื่องจริงนักบินอย่างพวกเขาจะต้องปรับตัวอย่างมากทีเดียวแล้วก็บรูซกระสวยอากาศรออยู่นั่นเนี่ยได้ครับรอนโกดีสแห่ง NASA กำลังจะแสดงให้ดูว่าการลงพื้นของกระสวยอวกาศเป็นอย่างไรเครื่องซิมูเลเตอร์ Vertical Motion ราคา100 ล้านนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการฝึกสอนนักบินอวกาศที่แคลิฟอร์เนียและเตรียมนักบินกระสวยอวกาศสำหรับงานสำคัญในการนำยานลงจอดเพื่อจะกลับลงมาบนพื้นโลกบรูซคุณพร้อมจะบินกับกระสวยอวกาศหรือยังล่ะครับผมไม่เคยพร้อมกว่านี้อีกแล้วล่ะเอาล่ะเตรียมตัวเลยนะเดี๋ยวเราจะบินกันแล้วล่ะได้ครับคุณเป็นผู้ควบคุมนะผมคุมเองเมื่อกระสวยอวกาศเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกมันจะหยุดทำงานเหมือนยานอวกาศและกลายเป็นเครื่องร่อนราคาแพงที่สุดในโลกแทนทั้งเชื้อเพลิงจะถูกปล่อยทิ้งไว้เขาจะต้องนำยานลงโดยไม่มีกำลังงานของคุณก็คือนำกระสวยอวกาศดัก 220,000 ปอนด์ลงจอดบนรันเวย์ในจุดที่เหมาะสมนะและหยุดมันก่อนที่จะตกปลายรันเวย์แล้วกันขอบคุณมากครับที่บอกแบบนั้นนะรอนแต่เมื่อเทียบกับ757ของผมที่มีระบบควบคุมทันสมัยการควบคุมกระสวยอวกาศยุค 1970 ลำนี้
เหมือนการบินอิฐที่กำลังร่วงลงมาเลยเพื่อสร้างแรงยกจากปีกเดลต้าผมจะต้องป้อนไวอากราให้มันละมั้งมันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ผมยังไม่ชินนะครับเนี่ยแต่หลังจากที่บิน757ผมมักจะลดระดับเครื่องบินที่ประมาณ3องศาแต่กระสวยอวกาศหล่นวูบ22องศาเราลงไปกี่ฟุตต่อนาทีเนี่ยประมาณ 12,000 ฟุตได้ไหม ใช่ประมาณนั้นแหละ 6,000 ฟุต 5,000 ฟุตกำลังจะผ่าน 4,000 ฟุตแล้วความเร็วประมาณ310น็อตทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเลยนะเจ้านี่รู้สึกเหมือนเหตุการณ์ฉุกเฉินตลอดเวลาเลยนะเนี่ย ล้อลงแล้วล็อกไม่เลวเลยนะเนี่ย เอาแล้วนะ ดีมากรักษาไว้นะ เอาเลย ดีตอนนี้สำคัญมากแล้ว เยี่ยมเลยครับตอนนี้ผมมีทางเลือกนะถ้าอยากจะเปลี่ยนใจผมก็ทำได้แต่ถ้าอันนี้ผมคิดว่าผมติดอยู่ในสถานการณ์เอาละ29 18 3กระสวยอวกาศแตะพื้นด้วยความเร็วกว่า 200 ไมล์ต่อชั่วโมงเขาไม่มีสปอยเลอร์หรือว่าแอร์เบรกเพื่อจะทำให้ชะลอความเร็วแต่เขามีสิ่งที่คุณไม่พบในโบอิง ร่มทำงานได้ Mission Control Convoy Commander เราลงพื้นแล้วร่มทำงานแล้ว จากนั้นเราต้องหยุดมัน เยี่ยมมากเลยเนี่ย ในทางทฤษฎีการบินในวงโคจรจากลอนดอนไปซิดนีย์อาจจบลงภายในไม่ถึง3ชั่วโมงมันเป็นเวลาที่รวดเร็วมาก ยินดีด้วยนะ ขอบคุณมากครับ เยี่ยมมากเลยล่ะ แต่หากการเดินทางในอวกาศแบบนั้นกลายเป็นพรมแดนใหม่ของการบินโดยสารและบริษัทเอกชนต่างสนใจเราจะต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงในประสบการณ์การบินความเร็วของเครื่องไม่ได้สร้างอันตรายแต่เป็นที่อัตราการเร่งต่างหากเพื่อจะเดินทางให้ถึงที่หมายภายใน3ชั่วโมงนั่นหมายถึงจะต้องเร่งความเร็วอย่างมหาศาลด้วยความรวดเร็วอย่างเหลือเชื่อนั่นจะทำให้ร่างกายเผชิญกับแรงโน้มถ่วงมากกว่าปกติ4เท่านั่นจะส่งผลอย่างไรต่อคนที่ต้องการไปพักผ่อนนักธุรกิจหรือว่าร็อกสตาร์ตอนนี้บรูซจะไปที่ศูนย์วิจัยเพื่อหาคำตอบมันอาจจะมีมาตั้งแต่ยุค 1950 แต่เครื่องเหวี่ยงนี้สามารถสร้างความเสียหายได้มากทีเดียวกองทัพจะใช้มันเตรียมนักบินรบเพื่อเผชิญกับแรงจีที่สุดขีด 2G ละ แรงดันแบบเดียวกับที่ร่างกายจะเผชิญในการบินอวกาศและกับบรูซที่ขณะนี้มีอายุ 46 ปีแล้วเขากำลังจะได้เผชิญกับแรงจีที่เขาเองก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะทนมันได้หรือเปล่า ขณะที่เกิดแรงจีคุณอาจจะพบว่าหมดสติครับซึ่งจะเริ่มจากตามัวแล้วก็ค่อยๆครอบงำมากขึ้นครับ ยิ่งเครื่องเหวี่ยงหมุนเร็วเท่าไหร่แรงจีก็ยิ่งเพิ่มขึ้นและแรงถ่วงร่างกายเขาก็จะยิ่งหนักขึ้นถ้าเขารับไม่ไหวหมอก็คงจะมาช่วยได้หากทุกอย่างผิดพลาดไปหมดถ้าคุณรู้สึกควบคุมตัวเองไม่ได้หรือว่าเกิดหมดสติทันทีก็ร้องว่า down เราจะหยุดทันทีครับครับถ้าคุณต้องรีบใช้ถุงอาเจียนก็มีอยู่เยอะเลยครับที่ประตูครับลองดูสิครับ1 2 3 4 5 6 7 8มี8ถุงครับถ้าหากว่าไม่ทันก็ต้องความสะอาดครับ เราก็จะเอาม็อบมาให้ผมจะปิดแล้วนะเอาละครับพร้อมแล้วเริ่มกันเลยขณะที่เครื่องเหวี่ยงหมุนเร็วขึ้นและแรงจีเพิ่มขึ้นอันตรายก็คือสมองอาจจะขาดเลือดไปเลี้ยงและหากเกิดขึ้นก่อนอื่นแล้วตาก็จะเริ่มมองไม่เห็นจากนั้นก็หมดสติเครื่องบินตอนเทคออฟจะอยู่ที่ราว 1.5G ครับโอ้โหนั่นคือ 1.5G แล้วล่ะครับแล้วก็มันก็จะเริ่มเพิ่มเป็น 2.8G อย่างรวดเร็วครับที่ 2.8G ผมรู้สึกได้ว่าไหล่ผมเริ่มตกแล้วแขนก็หนักเหมือนตะกั่วเลยทีเดียวครับผมจะต้องขยับมาแล้วตอนนี้โอ้ผมถือแก้วจินแอนโทนิกไม่ไหวแล้วครับตอนนี้แรงจีที่ระดับนี้อย่าว่าแต่เครื่องดื่มเลยครับที่ 2.5G คุณจะต้องกังวลเรื่องเครื่องบินของคุณอยู่แล้วหากเครื่องเจ็ตในปัจจุบันเจอแรงกดดันขนาดนี้ปีกจะต้องงอแน่ๆเลยทีเดียวครับโอ้แล้วตอนนี้เขาเพิ่มเป็น 3.6G แล้วล่ะครับนั่นมันมากกว่าที่อนุญาตบินที่ไหนในโลกเลยนะจะบอกให้นะวู้
ฮู้ฮู้ นั่นคือการทำความรู้จักแรง G ของบรูซเขาเจอถึงระดับ 3.6G นั่นมากพอที่จะทำให้ 757 สะเทือนได้ แต่ไม่ถึงขนาด 4G ที่เขาจะต้องเจอในการบินอวกาศ 3 ชั่วโมงไปยังออสเตรเลีย อาราบูสจะสุดท้ายนี้จะเปลี่ยนเป็น 4G นะ 4.0G ผมไม่ไหวแล้วล่ะเพื่อน เอาดูสิ ผมจะขึ้นอวกาศไปพักผ่อนแล้ว แล้วก็จะพกแปรงสีฟันชุดจีและหมวกนิรภัย ผมมีหลายอย่างด้วยนะครับ โอ้ย ตอนนี้แรง 4G มาแล้วครับ เราจะไปนอกวงโคจรกันแล้ววู้ การนั่งในที่นั่งเล็กของคอนคอร์ดก็เรื่องหนึ่ง แต่หลายคนยอมที่จะทนแรงขนาดนี้เพื่อเดินทางไปยังอีกซีกโลกหนึ่งภายใน 180 นาทีจริงหรือไม่ ว้าวเยี่ยมไปเลยครับ นอกจากว่าคุณจะเอาชนะกฎธรรมชาติได้บรูซยังไม่เห็นว่าเที่ยวบินอวกาศจะเป็นที่นิยมได้อย่างไร ด้วยการเร่งความเร็วและลดความเร็วขนาดนี้ คนเดินทางทั่วไปก็คงจะทนแรง G ไม่ได้เช่นกัน เอาล่ะบรูซดีมากนะ นั่นคือ 4G ผมรับได้ทุกอย่างที่คุณจะทดลองแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่เป็นไรเราจะลองที่ 5.6G นะ เอาแบบสุดๆไปเลย ได้เลย โอเค เฮ้ยจับหมวกให้ดีนะ ผมจะบอกให้นะยายคุณต้องไม่ชอบแน่ๆเลยอะแต่ผมเนี่ยชอบมากๆเลย แล้วเจอกันอีกแล้ว ไปก่อนแล้ว